สวัสดีครับผมแป๊ะวง Kiss in Disco นะครับผมก็หรือว่าหลายๆคนอาจจะรู้จักผมในนามแป๊ะซินโดมหรือแป๊ะ CT นะครับผมก็วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการเล่นนะครับเพลงใจสั่งมานะครับของพี่ๆวงโลโซนะครับผมเดี๋ยวเราลองไปดูวิธีการเล่นกันเลยเย้ครับสำหรับเพลงใจสั่งมานะครับของวงโลโซนะครับผมเพลงนี้ก็อยู่ในคีย์ G นะครับผมเดี๋ยวผมมาแนะนำในท่อนอินโทรแล้วก็ท่อนโซโล่นะครับเดี๋ยวเราดูอินโทรกันเลยครับอินโทรเนี่ยจะเป็นเมโลดี้นะครับที่ติดหูโน้ตน้อยๆนะครับเดี๋ยวเราผมลองเล่นช้าๆให้ดูนะครับเริ่มแรกนะครับเราเริ่มที่สาย4ครับแล้วช่องที่5นะครับแล้วก็ช่องที่7ต่อมาเป็นช่องที่9ครับแล้วก็เป็น7 9ครับแล้วก็เป็น10 9นะครับแล้วจบประโยคด้วยตึดูตึดูจะเป็นสาย5ครับช่องที่7แล้วก็ช่องที่5แล้วก็ช่องที่7นะครับช้าๆนะครับจะเล่นอย่างนี้2รอบครับผมก็เล่น2รอบคราวนี้ก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับเดี๋ยวผมลองเล่นช้าๆให้ดูทั้ง2นะครับเล่นทั้งอินโทรเลยประมาณนี้นะครับอ่ะคราวนี้มาส่วนในท่อนของท่อนโซโล่นะครับจะมีการเพิ่มเหมือนเพิ่มโน้ตขึ้นมาเพิ่มเมโลดี้ขึ้นมานะครับเดี๋ยวผมลองเล่นช้าๆให้ดูก่อนครับประมาณนี้นะครับผมเริ่มแรกครับเมโลดี้แรกคล้ายๆเดิมครับนะครับอันนี้จะเป็นเมโลดี้คล้ายๆอินโทรเลยนะครับผมและท่อนที่เพิ่มมานะครับจะเป็นต่อจากนี้ครับจะเริ่มที่สาย4นะครับสาย4ช่องที่ช่องที่5 7นะครับ5 7 9นะครับ5 7 9 7 9 10 9นะครับจะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็จะเป็นที่ช่อง7 5ครับแล้วก็สไลด์ไปช่องที่9แล้วก็มากลับมา7ครับช้าๆนะครับนะครับท่อนต่อมาจะเป็นที่สาย5ครับสาย5ช่องที่5ช่องที่7ครับ5แล้วไป7นะครับแล้วก็ไปที่สาย4ช่องที่4ช่องที่5ครับนะครับแล้วก็ตอนนี้เป็นช่องที่7 5 4ครับตอนนี้ครับแล้วก็จะเป็น5 7แล้วเป็น9 7ครับแล้วก็5ช้าๆนะครับคราวนี้ท่อนต่อมานะครับจะเป็นสาย4เหมือนเดิมนะครับที่ช่องที่7 9 10ครับ7 9 10 9 7นะครับแล้วก็5ครับแล้วก็5 4 5ครับแล้วจบด้วย
ตอนนี้จะเป็นสาย3ครับสาย3ช่องที่57นะครับแล้วก็จะเป็นสาย2ที่ช่องที่58ครับจะเป็นคราวนี้เรามาดูช้าๆตั้งแต่เริ่มนะครับจะเป็นประมาณนี้ครับประมาณนี้แล้วกันนะครับหวังว่าน่าจะเป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆที่กำลังฝึกเล่นเพลงนี้อยู่แล้วกันครับเอาละครับวันนี้นะครับก็ได้เห็นกันไปแล้วนะครับหวังว่าน่าจะเป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆที่กำลังจะเริ่มหัดเล่นเพลงนี้แล้วกันครับพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ